สวัสดีครับวันนี้ผมมีของเล่นมาใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับคือตัวดิจิตอลรีเวิร์บ REV 100นะครับวันนี้ผมจะเอามาทำเป็นเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาทำเป็นดีเลย์ระยะนะครับโดยใช้เครื่องมือวัดก็คือตัว Smart Light นะครับเป็นตัววัดนะครับไอตัวดิจิตอลรีเวิร์บตัวนี้นะครับมันมีโปรแกรมที่51 ถึง 60กับที่ทำดีเลย์ได้โดยผมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับโปรแกรมดีเลย์เนี่ยนะครับเราต้องปรับค่าฟีดแบ็กให้ลูกตามให้เท่ากับ1นะเท่ากับ0ถ้ากับ1นะคือไม่ให้ตามเลยให้ลูกเดียวนะครับส่วนค่าดีเลย์นี่เราปรับไปที่ซ้ายสุดก่อนนะครับอันดับแรกผมจะให้ดูกราฟตัวนี้ก่อนนะครับผมจะให้ดูกราฟการตอบสนองความถี่เนาะความถี่ว่าสัญญาณที่ผ่านตัวมาเนี่ยมันแฟลตไหมความหมายคือมันดีไหมมันเยี่ยมไหมนะครับผมจะให้ลองดูตัวนี้นะครับผมปล่อยสัญญาณทิ้งน้อยนะครับออก2ทางครับทางนึงก็คือเข้าตัวสมาร์ทไลท์เลยนะครับที่เป็นช่องขวาที่เป็น reference signal นะครับตัวนี้นะครับด้านขวาส่วนด้านซ้ายจะเป็นสีเขียวสัญญาณที่ผ่านจากตัวนี้นะครับก็ดูที่กราฟเองเลยนะครับสัญญาณที่ปล่อยเข้าไปเป็นสัญญาณเปรียบเทียบเนี่ยเป็นสีฟ้ากราฟจะเป็นเส้นตรงนะฮะกราฟจะเป็นเส้นตรงนะครับส่วนสัญญาณที่ผ่านตัวนี้นะครับช่วงปลายช่วงไฮจะตกลงนะฮะจะดรอปลงไปครับดรอปลงเท่าไหร่ที่ค่าความถี่ไหนเราก็มาดูกันนะครับเราจะนับจากจุดตกที่-3 dB นะฮะสังเกตดูว่าสัญญาณตั้งแต่ความถี่31 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปเนี่ยมันจะราบเรียบนะครับจะมีช่วงความถี่เสียงกลางที่ด้อยไปบ้างนะครับและกราฟมันจะมาเริ่มตกที่3 dB แล้วก็มาดูตรงนี้ที่ความถี่เท่าไหร่นะครับ-3 dB นะครับ-3ประมาณ-3 dB ก็ประมาณนี้นะครับที่ความถี่ 5.8K นะครับ 5.8K นี่เป็นช่วงที่เสียงมิดไฮเป็นช่วงที่สำคัญพอสมควรนะตัวนี้มันก็เริ่มตกละนะครับหมายความว่ามันไม่ตอบสนองละแล้วก็จะเป็นเคลิร์ฟหายไปเลยนะครับไหลลงอย่างนี้ครับโอเคนะครับนี่คือกราฟการตอบสนองความถี่นะครับหรือถ้าดูเป็นกราฟแท่งก็จะเห็นกันอย่างนี้นะครับเห็นได้ง่ายๆเลยโอเคตรงนั้นผ่านไปนะครับทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องของว่ามันทำดีเลย์ได้ระยะอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับตัวนี้นะครับการปรับดีเลย์เนี่ยมันไม่ได้บอกเป็นลักษณะของมิลลิเซกหรือบอกเป็นระยะทางนะครับมันจะมีตำแหน่งตัวเลขถ้าเราหมุนตัวค่าดีเลย์เนี่ยค่ามันจะเปลี่ยนเป็นเลข1เลข2เลข3เป็นตัวเลขนะครับค่าสูงสุดค่าเริ่มต้นจากคือ0นะครับถ้าตามด้วย1นะครับ1 2 3ไล่เรื่อยๆนะครับจนไปถึงค่าที่74นี่ครับค่าที่74ทีนี้เราจะมาลองมันดูนะครับลองค่าดีเลย์ของมันดูนะครับเราให้ปรับมาซ้ายสุดก่อนนะครับให้ไม่มีค่าดีเลย์นะครับโอเคเป็นเลข0นะฮะแล้วก็เข้าโหมด impulse นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ผมปล่อยลักษณะของ continue นะฮะทีนี้ผมปล่อยเข้าไปละในขณะที่ค่าดีเลย์เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งเลข0นะครับตัวนี้มันจะมีความหน่วงนะครับอยู่ที่ 3.54 มิลลิเซกนะครับหรือคือ1.20 นะครับ1.20 เซนนะครับถ้าเราไม่ปรับไม่ปรับให้ตัวเลขขึ้นเลยนะครับทีนี้เรามาปรับดูนะครับปรับเป็นเลข1นะครับค่าความหน่วงก็จะถอยออกไปแล้วครับก็จะเป็น4.59 เซนละนะครับพอเป็นเลข2ก็จะเป็น7 เมตรเกือบ8 เมตรแล้วฮะ
นะครับถ้าเป็นเลข4ก็จะเป็น14เมตรนะครับถ้าเป็นเลข5ก็จะเป็น18เมตรนะครับผมจะปรับดูปกติดีเลย์ที่ผมทำใช้งานได้บ่อยนี่ดีเลย์จะมีประมาณสัก20เมตรเวลาผมเอาลำโพงไปวางในห้องประชุมเนี่ยครับระยะห่างของลำโพงอยู่ในระหว่าง20เมตร25เมตรแล้วก็30เมตรเคยมี50เมตรก็มีครับลำโพงที่เป็นลำโพงหน้างานนะครับเราจะมาหมุนดูว่าค่ามันได้เท่าไหร่บ้างนะครับผมอยากได้ระยะที่30เมตรมันจะที่ตกที่ตัวเลขเท่าไหร่นะครับถ้าเลข10นี้34เมตรถ้าเลข9ล่ะครับเลข9ได้อยู่20เลข9ได้อยู่31เมตร62เซนคือ31เมตรครึ่งก็พอได้ครับก็พอได้ถ้าเลข8ก็คือตกอยู่28เมตรผมว่าค่ามันก็ได้นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะหยาบไปนิดนึงถ้าผมต้องการที่30เมตรตรงๆเนี่ยมันให้ไม่ได้ผมก็จำเป็นต้องขยับลำโพงนะฮะสมมติว่าผมต้องการระยะที่30เมตรเราก็ต้องปรับไปที่เลข9นะครับตัวนั้นก็จะเป็น31เมตร6เซนเราต้องถอยลำโพงนะต้องขยับลำโพงออกไปครับให้ได้31เมตร62เซนนะครับมันก็พอได้ซึ่งอุปกรณ์มันจะไม่เหมือนตัวที่ทำดีเลย์โดยตรงก็คือตัวนั้นจะบอกเป็นค่าเลยนะครับเอาระยะวัดระยะลำโพงที่ของจริงมาแล้วก็เอาตัวเลขมาใส่เพื่อให้ได้ระยะตามจริงนะครับก็ลองดูครับถ้าผมขยับไปเรื่อยมันจะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเลข12แล้วมันก็จะขยับไปเรื่อยนะครับผมขยับไปที่18ระยะก็จะเป็น62เมตรนะครับปรับไปที่20ระยะก็จะเป็น68ถ้าผมปรับไปที่25ระยะก็จะถอยไปเรื่อยครับ82เมตรนะครับระยะ82เมตรถ้าถอยไป26ก็จะเป็น89ระยะตำแหน่งที่30ก็เกือบ100เมตรครับเดี๋ยวแป๊บนึงถ้า28ก็ตกอยู่120เมตรครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราปรับนะครับผมจะยกตัวอย่างปรับไปที่ตำแหน่งที่20นะครับตัว20คือระยะจะได้อยู่68เมตรนะครับถ้าเราเอาเสียงจริงคือไม่ดีเลย์เลยแล้วก็ปรับตัวปุ่มบาลานซ์นะครับมาทางด้านซ้ายครับมันก็จะเป็นลักษณะของ0เมตรนะครับคือหมายความว่าเป็นเสียงจริงนะครับเสียงจริงคือไม่หน่วงเลยนะครับก็คือ0เมตรนะครับถ้าเราปรับคำว่ามิกบาลานซ์มาไว้ตรงกลางมันก็จะมีเสียงจริงกับเสียงดีเลย์นะคู่กันอย่างนี้นะครับสังเกตเห็นนะฮะถ้าเราถอยกลับมาเริ่มต้นใหม่ก่อนนะครับเริ่มต้นนี้มาใหม่เสียงก็อยู่เห็นไหมครับมันเดียวอันนี้คือเสียงจริงนะครับอันนี้คือเสียงที่ดีเลย์นะครับไม่ดูนะนี่ครับอันนี้ผมการใช้งานจริงเราไม่ได้ปรับแบบนี้นะครับอันนี้ผมให้ดูกราฟเฉยๆนะครับว่าเสียงจริงมันเริ่มจากตรงนี้ถ้าเรามีการปรับดีเลย์ออกไปนะระยะออกไปกราฟก็จะห่างออกไปครับตามระยะทางนะครับตามนี้นะตามนี้นะครับระยะที่ตามนี้ครับก็จะถอยไปเรื่อยๆครับนี่นะครับมันก็ทำได้ครับสรุปว่าตัวนี้ก็ทำระบบดีเลย์ได้ครับดีเลย์เป็นโมโนนะครับเป็นโมโนเป็นระยะเดียวนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวผมขอทดลองก่อนนะผมจะทำเป็นระบบดีเลย์2ระยะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมี2 input แล้วก็2 output นะครับแล้วผมจะลองทำดูแล้วจะถ่ายคลิปให้ดูทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ